รือคนปัตตาลุงแต่ไม่เคยได้นั่งเรือลีน้อยเลยก็ธรรมชาติเป็นสมบูรณ์จากทางน้ำเป็นระบบนิเวศที่น่าศึกษานะน่าดูรักไว้ดอกไม้เต็มเม็ดนะครับวัวหลากหลายชนิดเลยนะเป็นแหล่งระบบนิเวศที่ยังสมบูรณ์อยู่มาแล้วก็ทำให้คนปัตตาลุงนี่ได้ทำมากินกันนะครับให้โบได้ปลาแล้วก็ทำการท่องเที่ยวในการที่มานะครับอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับปัตตาลุงแต่ถ้าว่ามาอย่ามาวันเที่ยงนะครับวันนี้อากาศดีนะครับวันนี้อากาศดีเปิดก้นก็เลยทำให้ไม่ร้อนอะไรแต่ว่าถ้าว่าอากาศดีไม่เหมือนฝนนี่คงจะร้อนนะครับตอนเที่ยงให้มาตอนเช้านะครับตอนเช้านี่จะมีดอกบัวบานนะครับวันนี้ผมมาดอกบัวอุ้มเลยมาวันเที่ยงเนี่ยมีนกมีปลามีไรอย่างสมบูรณ์มากเลยครับนกนางนวลมั่งนกเอ็นมั่งหลายชนิดเลยนะครับออกมาชมด้วยตัวเองนะครับธรรมชาติพวกระบบชีวิตของน้ำยังสมบูรณ์มากคือว่าเป็นแหล่งน้ำที่ยังมีพันธุ์ปลาพันธุ์นกพันธุ์ได้ต่างๆสมบูรณ์มากนะครับใครว่างๆก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวทะเลน้อยกาเรือก็อยู่ดีตอนที่ผมเก้นี่คือ550นะครับนั่งได้6 คนนะมาเป็นครอบครัวมาเป็นครอบครัวที่บ้านได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่พักอะไรก็มีได้ดีมาพักที่นี่นะครับพวกเจ้านึ่งในนั่งเรือเลยเตรียมนะครับพวกเจ้านี่ถ้าว่ามานี่ตกบัวบ้านช่วยมาขวดเองผมมาไม่ทันมาถึงเกียงเนี่ยการเป็นร่วมกันกับความร่วมรับเรือและใจดีนะครับการบริการทุกระดับประทับใจนะครับเชิญชวนเลยนะครับไปว่างๆไม่รู้จะเที่ยวไหนกับวันหยุดพักผ่อนมาทะเลน้อยนะครับจะคงไล่เกนี่ก่อนนะครับเปิดพุ่นเลย